2วันเหมือนกัน ว้ายร้านนี้ก็ใช้เตาถ่านหมดเลย ทุกคนเขาบอกว่ากักหมูคือแบบโหในตำนานเลยอร่อยมาก 아니 일단 5개만 시켜도 돼요. 알겠습니다. 어우 셉. แซ่บค่ะอร่อยมาก 미쳤는데? 국물이랑 싹 떠갖고 아 정신이 번쩍 드네. 떡파티보다는 덜 매워. 그런가? 어?